ลองจินตนาการถึงจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่างดูนะคะเอกภพของเราจะจบลงยังไงนี่เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำถามหนึ่งเลยค่ะสำหรับนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่มาหลายสิบปีคำตอบดูเหมือนจะชัดเจนแล้วค่ะก็คือภาพของ Big Freeze หรือ Heat Death ซึ่งชื่ออาจจะฟังดูร้อนนะคะแต่จริงๆแล้วมันหมายถึงการที่พลังงานความร้อนสูญสลายไปจนหมดเกลี้ยงทุกอย่างจะขยายตัวห่างออกจากกันไปเรื่อยๆกาแล็กซีดับแสงดาวฤกษ์มอดไหม้จนเหลือแค่ความหนาวเหน็บกับความมืดมิดที่ว่างเปล่าไปชั่วนิรันดร์เป็นฉากจบที่ค่อนข้างอ้างว้างนะคะแต่ถ้าหากว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราเคยเชื่อมั่นกันมานั้นมันผิดล่ะคะถ้าตอนจบของเอกภพอาจจะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่การตายอย่างหนาวเหน็บแต่เป็นการหวนกลับที่ร้อนแรงและรุนแรงอย่างมหาศาลที่เรียกว่า Big Crunch ใช่ครับและประเด็นก็คือนี่ไม่ใช่แค่การคาดเดาเชิงปรัชญาอีกต่อไปแล้วแต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลชุดใหม่ๆที่เพิ่งออกมาในช่วงปี 2024-2025 ซึ่งต้องบอกว่ามันสั่นสะเทือนวงการจักรวาลวิทยาอย่างรุนแรงเลยทีเดียววันนี้เราจะมาเจาะลึกแหล่งข้อมูลเหล่านี้กันว่าทำไมเรื่องราวเกี่ยวกับชะตากรรมของเอกภพที่ดูเหมือนจะถูกเขียนจบไปแล้วถึงต้องถูกหยิบขึ้นมาร่างใหม่ทั้งหมดเลยครับน่าสนใจมากเลยค่ะงั้นก่อนที่เราจะไปถึงข้อมูลใหม่ที่ว่าเนี่ยช่วยปูพื้นฐานให้เราเห็นภาพตรงกันก่อนได้ไหมคะว่าแบบจำลองเดิมที่นำไปสู่ข้อสรุปเรื่อง Big Freeze เนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วเราเชื่อมั่นกับมันมาได้ยังไงคะได้เลยครับเรื่องราวต้องย้อนกลับไปในปี 1998 ตอนนั้นมีการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์ที่ทำให้นักฟิสิกส์นี่ช็อกกันทั้งโลกเลยครับคือเราพบว่าเอกภพไม่ได้แค่ขยายตัวแต่กำลังขยายตัวด้วยอัตราเร่งเหมือนมีใครบางคนเหยียบคันเร่งอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันสวนทางกับความเข้าใจเดิมที่ว่าแรงโน้มถ่วงควรจะดึงทุกอย่างให้ช้าลงการค้นพบนี้ยิ่งใหญ่ถึงขั้นได้รับรางวัลโนเบลเลยนะครับและเพื่อที่จะอธิบายปรากฏการณ์นี้เราจำเป็นต้องยอมรับการมีอยู่ของพลังงานลึกลับที่เราเรียกว่าพลังงานมืดหรือ Dark Energy ครับพลังงานมืดตัวการที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนแรงผลักจักรวาลนั่นเองใช่ไหมคะถูกต้องครับในแบบจำลองมาตรฐานที่เราเรียกว่า Lambda CDM ซึ่งเป็นเหมือนคัมภีร์ของนักจักรวาลวิทยามาตลอดเนี่ยนะครับพลังงานมืดนี้ถูกตั้งสมมุติฐานว่ามีค่าคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาเป็นเหมือนพลังงานที่มีอยู่ทุกขนแห่งในอวกาศแล้วก็มีค่าเท่าเดิมเสมอพอเราใส่ค่าคงที่นี้เข้าไปในสมการจะได้ค่าพารามิเตอร์ตัวหนึ่งที่สำคัญมากเรียกว่าสมการสถานะหรือตัว W ซึ่งมีค่าเท่ากับ-1พอดีเลยครับค่า W เท่ากับ-1หมายความว่าแรงผลักนี้มันคงที่แบบเป๊ะๆเลยเหมือนเป็นกฎของธรรมชาติอย่างนั้นเหรอคะใช่ครับคิดแบบนั้นได้เลยและค่า-1ที่ไม่เปลี่ยนแปลงนี้แหละครับที่นำไปสู่บทสรุปเดียวเท่านั้นคือเอกภพจะถูกผลักให้ขยายตัวเร็วขึ้นและเร็วขึ้นไปตลอดกาลจนนำไปสู่ฉากจบแบบ Big Freeze ที่เราคุยกันตอนต้นครับมันเป็นภาพที่สอดคล้องกันอย่างสวยงามและเป็นที่ยอมรับกันมาแล้วกว่า20ปีแล้วครับเข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบจำลองที่แข็งแกร่งมากจริงๆแล้วอะไรล่ะคะที่เข้ามาสั่นคลอนรากฐานที่ดูมั่นคงขนาดนี้ได้ต้องเป็นข้อมูลที่ทรงพลังมากๆแน่ๆทรงพลังมากจริงๆครับมาจากการสำรวจท้องฟ้าครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติโครงการที่ชื่อว่า DESI หรือ Dark Energy Spectroscopic Instrument ลองนึกภาพตามนะครับว่านี่คือกล้องโทรทัศน์ที่มีดวงตาเป็นหุ่นยนต์ใยแก้วนำแสงขนาดจิ๋วถึง 5,000 ตัวแต่ละตัวสามารถหันไปจับแสงของกาแล็กซีเป้าหมายได้โดยอัตโนมัติทำให้มันสามารถสำรวจกาแล็กซี 5,000 แห่งได้พร้อมกันทุกๆ20นาทีเป้าหมายของมันก็คือการสร้างแผนที่3มิติของเอกภพที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยการเก็บข้อมูลจากกาแล็กซีกว่า40ล้านแห่งครับ 5,000 กาแล็กซีทุก20นาทีฟังแล้วสเกลมันใหญ่จนจินตนาการไม่ถูกเลยค่ะแล้วข้อมูลมหาศาลจากเดซี่บอกอะไรกับเราคะนี่คือจุดเปลี่ยนเลยครับเมื่อนำข้อมูลจากเดซี่ที่เผยแพร่ในปี 2024-2025 มารวมกับข้อมูลจากแหล่งอื่นๆผลลัพธ์ที่ได้มันชี้ไปในทางที่น่าตกใจว่าพลังงานมืดอาจจะไม่คงที่อย่างที่เราเคยเชื่อกันครับเดี๋ยวสิคะถ้ามันไม่คงที่แล้วไอ้ค่า W เท่ากับ-1ที่เป็นหัวใจของแบบจำลองเดิมล่ะมันจะเป็นยังไงมันไม่ได้เท่ากับ-1อีกต่อไปครับข้อมูลใหม่ชี้ว่าค่า W ในปัจจุบันหรือที่เราเรียกว่า W0 เนี่ยนะครับมีค่ามากกว่า-1คือขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ-0.8 ถึง-0.9 และที่สำคัญไปกว่านั้นคืออัตราการเปลี่ยนแปลงของมันหรือ WA มีค่าเป็นลบครับโอเคตัวเลขเริ่มเยอะแล้วค่ะช่วยแปลเป็นภาษาคนให้หน่อยได้ไหมคะ W0 มากกว่า-1แล้ว WA เป็นลบมันหมายความว่ายังไงในทางกายภาพค่ะได้เลยครับลองนึกภาพรถยนต์คันหนึ่งนะฮะ W ก็เหมือนแรงที่เราเหยียบคันเร่งการที่ W ในอดีตเคยรุนแรงแล้วตอนนี้มีค่าขยับเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้นจาก-1มาเป็น-0.8 ประกอบกับอัตราการเปลี่ยนแปลงที่ติดลบก็เหมือนกับว่าคนขับยังเหยียบคันเร่งอยู่รถยังพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงแต่เขาเริ่มผ่อนเท้าออกจากคันเร่งแล้วแรงผลักมันไม่ได้แรงเท่าเดิม
ดิมอีกต่อไปครับพูดง่ายๆก็คือพลังงานมืดกำลังอ่อนแรงลงครับ อ๋อเข้าใจเลยค่ะภาพชัดมากคือเอกภพยังเร่งขยายตัวอยู่แต่อัตราเร่งมันเริ่มลดลงแล้วเรามั่นใจในข้อมูลนี้แค่ไหนคะในทางวิทยาศาสตร์มันมีระดับความน่าเชื่อถือบอกไหมคะขนาดไหนคะถ้าเทียบกับเรื่องในชีวิตประจำวันมันเหมือนกับความมั่นใจว่าพรุ่งนี้ฝนน่าจะตก หรือพรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีครับ 4.2 ซิกมาเนี่ยมันเกือบจะถึงระดับพรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วล่ะครับ โอกาสที่ผลนี้จะเกิดจากความบังเอิญทางสถิตินั้นน้อยมากๆ ประมาณ1ในหลายหมื่นเลยทีเดียว มันจึงสูงมากพอที่จะทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องหันมามองและทบทวนทุกอย่างกันใหม่อย่างจริงจังครับ น่าทึ่งมากค่ะ แปลว่าเรามีหลักฐานชิ้นใหญ่ที่บอกว่าคันเร่งของเอกภพกำลังแผ่วลง แต่ในแหล่งข้อมูลที่ได้อ่านมา มันมีอีกประเด็นที่คิดว่ามันรุนแรงกว่านั้นอีก คือมีงานวิจัยที่บอกว่าที่ผ่านมาเราอาจจะอ่านมาตรวัดความเร็วผิดมาตลอดเลยด้วยซ้ำ เรื่องนี้มันเป็นมายังไงคะ ใช่เลยครับ นั่นคือจิ๊กซอว์อีกชิ้นที่สำคัญมากๆ มาจากงานวิจัยของทีมศาสตราจารย์ยองอุกลีจากมหาวิทยาลัยยอนเซเกาหลีใต้ พวกเขาไม่ได้ดูพลังงานมืดโดยตรง แต่ย้อนกลับไปตรวจสอบเครื่องมือพื้นฐานที่สุด ที่เราใช้ในการค้นพบการขยายตัวด้วยอัตราเร่ง นั่นก็คือเทียนมาตรฐาน หรือซูเปอร์โนวาประเภท 1A ครับ อ๋อ ที่เราใช้เป็นเหมือนหลอดไฟวัดระยะทางในอวกาศใช่ไหมคะ เพราะเราเชื่อว่ามันมีความสว่างเท่ากันหมดทุกดวง นั่นคือสิ่งที่เราเคยเชื่อครับ แต่ทีมของศาสตราจารย์ลีค้นพบปัญหาที่ซ่อนอยู่ ที่เรียกว่าอคติด้านอายุของประชากรดาว หรือ progenitor age bias พวกเขาพบว่าซูเปอร์โนวาประเภท 1A ไม่ได้สว่างเท่ากันเป๊ะๆอย่างที่เราคิด แต่มันขึ้นอยู่กับอายุของกาแล็กซีที่มันอาศัยอยู่ด้วย ข้อสรุปของพวกเขาก็คือซูเปอร์โนวาที่ระเบิดในกาแล็กซีอายุน้อย ซึ่งก็คือกาแล็กซีที่อยู่ไกลโพ้นในอดีต โดยธรรมชาติแล้วมันมีความสว่างน้อยกว่าซูเปอร์โนวาที่ระเบิดในกาแล็กซีอายุมาก อย่างเช่นทางช้างเผือกของเราครับ เดี๋ยวนะคะ ถ้าอย่างนั้นที่ผ่านมาเราเห็นซูเปอร์โนวาไกลๆ มันดูจางกว่าที่ควรจะเป็น เราก็เลยตีความว่ามันต้องอยู่ไกลกว่าที่คำนวณไว้ เพราะเอกภพเร่งขยายตัวจนพามันหนีไปเร็วเกินคาด แต่จริงๆ แล้วที่มันจางอาจเป็นเพราะตัวมันเองสว่างน้อยกว่าตั้งแต่แรกอย่างนั้นเหรอคะ ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แล้วเมื่อทีมยอนเซนำปัจจัยเรื่องอคติตรงนี้เข้าไปแก้ไขในข้อมูลชุดเดิม ผลลัพธ์ที่ได้มันน่าตกใจมากครับ หลักฐานที่เคยบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าเอกภพกำลังขยายตัวด้วยอัตราเร่ง มันหายไปครับ หายไปเลยเหรอคะ นี่มันหมายความว่าการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในฟิสิกส์ยุคใหม่ ที่ถึงกับได้รางวัลโนเบล อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสว่างของดาวฤกษ์มาตลอด 20 กว่าปีเลยเหรอคะ นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่และเป็นประเด็นถกเถียงที่ร้อนแรงมากในวงการตอนนี้เลยครับ แบบจำลองที่ดีที่สุดที่สอดคล้องกับข้อมูลที่ถูกแก้ไขใหม่นี้ มันชี้ไปในทิศทางว่าเอกภพได้ผ่านจุดที่เร่งความเร็วสูงสุดไปแล้ว และในปัจจุบันอาจจะเข้าสู่สภาวะชะลอการขยายตัวเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำ โอ้โห มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ โอเค พยายามจะประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดนะ แปลว่าเรามีหลักฐาน 2 ชิ้นที่มาจากคนละมุมเลย ชิ้นแรกจากเดซี่บอกว่าตัวคันเร่งของเอกภพหรือพลังงานมืดกำลังแผ่วลง ในขณะที่อีกชิ้นจากยอนเซบอกว่าที่ผ่านมาเราอาจจะอ่านมาตรวัดความเร็วผิดมาตลอดเลยด้วยซ้ำ ทั้งสองทางชี้ไปในทิศทางเดียว คือการขยายตัวไม่ได้เร่งไปตลอดกาล ถ้าอย่างนั้นคำถามที่อยากรู้ทันทีเลยก็คือ แล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น มีใครลองคำนวณไทม์ไลน์นี้ดูแล้วหรือยังคะ มีครับ และนั่นก็นำเราไปสู่การคำนวณที่น่าทึ่งจากมหาวิทยาลัยคอร์เนล โดยทีมของศาสตราจารย์เฮนรี่ไทย พวกเขาสร้างแบบจำลองขึ้นมาเพื่ออธิบายข้อมูลใหม่ๆ จากเดซี่โดยเฉพาะเลย แบบจำลองนี้เรียกว่า Axion Dark Energy หรือ ADE แต่หัวใจสำคัญของมันคือเพื่อให้สอดคล้องกับข้อมูลที่ว่าพลังงานมืดกำลังอ่อนแรงลงเนี่ย มันมีเงื่อนไขบังคับว่า ค่าคงที่จักรวาลพื้นฐาน หรือตัวแลมดาจะต้องมีค่าเป็นลบครับ ค่าคงที่จักรวาลติดลบ ปกติมันเป็นบวกใช่ไหมคะ ที่ทำหน้าที่เป็นพลังงานมืดผลักดันทุกอย่าง ในแบบจำลองเดิมใช่ครับ แต่ในแบบจำลองใหม่นี้ พลังงานมืดหรือ ADE เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่คงที่และกำลังสลายตัวไป ส่วนค่าคงที่จักรวาลพื้นฐานที่ซ่อนอยู่จริงๆนั้น มีค่าเป็นลบ ซึ่งมันทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลย คือเป็นเหมือนแรงดึงดูดที่จะทำงานในระดับทั้งเอกภพ ในระยะยาวเมื่อแรงผลักของพลังงานมืดอ่อนกำลังไปจนหมดฤทธิ์
แรงดึงดูดพื้นฐานนี้ก็จะเข้ามาคุมเกม แล้วดึงทุกสิ่งทุกอย่างกลับมารวมกันในที่สุด แล้วพวกเขาก็คำนวณไทม์ไลน์ของจุดจบนี้ออกมาด้วย แล้วตัวเลขที่ได้คือเท่าไหร่คะ ตัวเลขที่ได้ก็น่าทึ่งมากครับ ตามการคำนวณของพวกเขาเอกภพจะยังคงขยายตัวไปอีกประมาณ 11,000 ล้านปีข้างหน้า จนถึงจุดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด จากนั้นมันจะหยุดนิ่งชั่วครู่ แล้วเริ่มหดตัวกลับอย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาอีกประมาณ 8-9,000 ล้านปี เพื่อยุบตัวลงสู่จุดจบที่เรียกว่า Big Crunch เมื่อรวมกับอายุ 13,800 ล้านปีของเอกภพในปัจจุบัน นั่นหมายความว่าอายุไขทั้งหมดของเอกภพจะอยู่ที่ประมาณ 33,300 ล้านปีครับ โห 11,000 ล้านปีกับ 9,000 ล้านปี แปลว่าเหลือเวลาอีก 20,000 ล้านปี ฟังดูนานมากนะคะ แต่ในสเกลของจักรวาลแล้ว การที่เรารู้ว่ามันอาจจะมีวันหมดอายุ นี่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ จากเดิมที่คิดว่ามันจะคงอยู่ไปตลอดกาล เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และสิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือการค้นพบเชิงสังเกตการณ์เหล่านี้ กลับไปสอดคล้องกับคำทำนายจากฟิสิกส์ทฤษฎีที่ล้ำลึกที่สุดอย่างทฤษฎีสตริงอย่างไม่น่าเชื่อ ในทฤษฎีสตริงมีแนวคิดที่เรียกว่า swampland conjectures ซึ่งถูกเสนอขึ้นมาหลายปีก่อนข้อมูลเหล่านี้จะออกมาเสียอีก ทฤษฎีสตริงนี่คือทฤษฎีที่พยายามจะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเส้นเชือกเล็กๆที่สั่นสะเทือนใช่ไหมคะ แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับจุดจบของเอกภพคะ ใช่ครับ มันเป็นทฤษฎีที่ซับซ้อนมาก แต่หนึ่งในคำทำนายของมันก็คือ เอกภพที่ขยายตัวด้วยอัตราเร่งคงที่ไปตลอดกาลแบบที่ W เท่ากับ-1เนี่ย เป็นไปไม่ได้ในทางคณิตศาสตร์ของทฤษฎีนี้ หรือพูดง่ายๆ คือมันอยู่ในดินแดนต้องห้ามหรือ swampland ที่ทฤษฎีไม่อนุญาตให้เกิดขึ้นจริง ตามแนวคิดนี้พลังงานมืดจะต้องเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง และต้องอ่อนกำลังลงตามเวลาเท่านั้น ดังนั้นการที่ข้อมูลจากเดซี่ออกมาบ่งชี้ว่าพลังงานมืดกำลังอ่อนแรงลง มันจึงเป็นการสนับสนุนคำทำนายของทฤษฎีสตริงอย่างน่าทึ่งเลยครับ แปลว่านักฟิสิกส์เชิงสังเกตการณ์ที่ใช้กล้องโทรทัศน์กับนักฟิสิกส์ทฤษฎีที่อยู่กับกระดานดำและสมการกำลังเดินมาเจอกันโดยบังเอิญจากคนละทิศทางเลยเหรอคะเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ชิ้นแรกๆเลยก็ว่าได้ที่เชื่อมโยงทฤษฎีสตริงเข้ากับจักรวาลวิทยาที่เราสังเกตได้จริง มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับ ฟังดูน่าเชื่อถือและสอดคล้องกันไปหมดเลยนะคะ แต่มันก็อดคิดไม่ได้ว่ามันดูสวยงามเกินไปหน่อย การคำนวณอนาคตอีก 20,000 ล้านปีข้างหน้าจากข้อมูลที่เราเพิ่งได้มาใหม่ๆ มันมีความไม่แน่นอนสูงขนาดไหนคะ แล้วมีนักวิทยาศาสตร์คนอื่นที่ยังไม่เห็นด้วยไหมคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่าในวงการวิทยาศาสตร์ไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้น มีข้อโต้แย้งอยู่ ประเด็นแรกคือมีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มที่มองว่าผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะเรื่องซูเปอร์โนวาอาจจะไม่ได้มาจากฟิสิกส์ใหม่ แต่เกิดจากวิธีการสอบเทียบหรือ calibration ข้อมูลที่แตกต่างกันระหว่างทีมวิจัยต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องทางเทคนิคที่ยังต้องถกเถียงกันอยู่ครับ แล้วเหมือนข้อมูลใหม่เองก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่เล็กน้อยด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ประเด็นสำคัญที่ยังต้องหาข้อสรุปก็คือ ข้อมูลจากเดซี่บอกว่าเอกภพยังเร่งอยู่ แต่เร่งช้าลง ในขณะที่ข้อมูลที่แก้ไขแล้วจากทีมยอนเซบอกว่าเริ่มชะลอแล้วสองสถานการณ์นี้ดูใกล้เคียงกันมาก แต่ก็มีความแตกต่างในทางฟิสิกส์ซึ่งยังเป็นปลายเปิดที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ แล้วเราจะหาคำตอบสุดท้ายที่มาตัดสินเรื่องนี้ได้ยังไงคะ เราต้องรออะไรอีก คำตอบสุดท้ายน่าจะมาจากกล้องโทรทัศน์รุ่นต่อไปครับ โดยเฉพาะจากกล้องโทรทัศน์อวกาศยูคลิดที่เพิ่งถูกส่งขึ้นไป และหอดูดาววีราซีรูบินที่กำลังจะเริ่มเก็บข้อมูลในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ เครื่องมือเหล่านี้จะสำรวจท้องฟ้าได้กว้างกว่าและลึกกว่าเดซี่มาก ข้อมูลของมันจะมีความแม่นยำสูงพอที่จะให้คำตอบที่ชัดเจน และชี้ขาดได้เลยว่าจะไปทางไหนกันแน่ ด้วยระดับความเชื่อมั่นเกิน5ซิกมาครับ เป็นการเดินทางทางความคิดที่น่าทึ่งมากเลยนะคะวันนี้ จากภาพเอกภพที่เราเคยเชื่อว่าจะขยายออกไปอย่างโดดเดี่ยวและหนาวเหน็บไปตลอดกาลสู่ภาพใหม่ที่เอกภพเราอาจจะมีอายุไขจำกัด และกำลังมุ่งหน้าสู่จุดจบที่ร้อนแรงและรุนแรงแบบ Big Crunch ในอีก 20,000 ล้านปีข้างหน้า คือตอนนี้เรากำลังอยู่ในยุคที่น่าตื่นเต้นที่สุดของวงการเลยครับ เหมือนกับว่าแผนที่จักรวาลที่เคยใช้กันอยู่กำลังจะถูกโยนทิ้ง และเรากำลังวาดมันขึ้นมาใหม่กันสดๆต่อหน้าต่อตาเราเลย และไม่ว่าคำตอบสุดท้ายจะเป็น Big Freeze หรือ Big Crunch มันก็จะเปลี่ยนความเข้าใจพื้นฐานที่เรามีต่อเอกภพและตำแหน่งแห่งที่ของเราในนั้นไปตลอดกาลอย่างแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่มันผุดขึ้นมาในหัวตลอดการสนทนานี้นะคะว่า ถ้าเอกภพจบลงด้วย Big Crunch จริง มันอัดแน่นทุกอย่างกลับไปสู่จุดเริ่มต้น แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมคะว่า Big Crunch นั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ Big Bang ครั้งใหม่ สิ่งนี้จะเปิดประตูไปสู่แนวคิดเรื่องเอกภพที่เวียนว่ายตายเกิด หรือ Cyclical Universe ที่ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดจบที่แท้จริง เป็นเพียงวัฏจักรของการขยายตัวและยุบตัวที่ไม่สิ้นสุดหรือเปล่า